ผมว่าผมพยายามไม่ว่าจะเป็นเล่นกับใครก็ตามผมพยายามเล่นทุกเทคให้เต็มที่เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าเทคที่กล้องไม่ได้รับเราอ่ะเขาต้องการความช่วยเหลือเราขนาดไหนถ้าเราส่งไปแบบลวกๆอย่างเงี้ยอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็เล่นไม่ได้หรอกไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนเขาก็เพราะว่าถ้าเป็นผมก็รู้สึกแย่นะถ้ามีคนทำงั้นกับผมเพราะฉะนั้นผมพยายามทำให้เต็มที่ผมว่าเราซัพพอร์ตกันจุดนี้มากกว่าก็ผมอาจจะไม่ค่อยได้คำชมไม่สิอาจจะได้คำชมแต่ว่าแล้วแต่คนแล้วกัน แล้วแต่คนแล้วกันในเรื่องของคำชมหรือว่าแบบอะไรซึ่งผมว่าผมตั้งใจทำของผมแต่ว่าแบบใครจะมาบอกว่าผมไม่พัฒนาผมแค่บอกว่าผมก็ตั้งใจแล้วผมคิดว่าผมก็ทำมันดีที่สุดแล้วสวัสดีครับ ผู้กิตตินครับพาเวลนเล่นนะครับพวกเราเป็นนักแสดงจากสิงสาราตายครับผม ครับผมทูบสิงหาจ้าก็รู้สึกดีนะหมายถึงว่ารู้สึกดีในด้านของแบบว่าเราทำถือว่าสำเร็จนะมาถึงจุดนี้ได้ก็เราก็ผ่านมาหลายเรื่องแล้วก็เก็บประสบการณ์มาเรื่อยๆแล้วก็จนมาถึงสิงสาราตายถือว่าเป็นอีกขั้นหนึ่งที่ได้ทำอะไรใหม่ๆแล้วกันเพราะว่ามันเหมือนเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ต้องใช้สมาธิในการเล่นเยอะมากเรื่องนี้มันจะห่างจากตัวผมมากซึ่งถ้าผมไม่พยายามอยู่ในคาแรคเตอร์มันจะเวลาเข้าเซตมันเล่นยากก็ถือว่ามันเป็นอีกหนึ่งโกลแล้วกันที่ผมสามารถทำได้แล้วตอนนี้ก็แฮปปี้มากๆครับของผมก็ผมอาจจะยังไม่ได้ผ่านแบบงานแสดงมามากขนาดนั้นแต่ผมว่าในมุมผมก็สำหรับเรื่องนี้เนี่ยถ้านับเป็นแบบคาแรคเตอร์ที่ได้มาเล่นจริงๆอ่ะก็ชาลีก็เป็นตัวละครแรกในการทำงานในวงการบันเทิงผมอันนี้ก็เป็นตัวละครที่สองที่ได้มาทำก็ผมว่าตัวละครทูบเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่มีที่จริงมันมีเรื่องราวแบ็กกราวด์อะไรของมันมากมายอยู่ข้างหลังเลยซึ่งค่อนข้างจะแตกต่างจากชาลีก็ถือว่าเป็นอีกความท้าทายหนึ่งในวงการที่ตอนแรกผมก็พูดตอนก่อนที่จะได้ถ่ายแบบสิงสาเนี่ยก็ได้พูดไปแล้วว่าแบบอยากให้สิงสาเนี่ยเหมือนเป็นบทพิสูจน์ว่าเราเนี่ยไม่ใช่นักแสดงหน้าใหม่แล้วนะเรากลายมาเป็นนักแสดงจริงๆได้แล้วให้คนอื่นยอมรับก็เปลี่ยนเยอะนะครับเปลี่ยนเยอะเพราะว่ามันทำให้เราได้มีโอกาสมากขึ้นนะครับเพราะว่าตอนสมัยที่ผมแบบว่าเพิ่งเข้ามาในวงการมันก็อยากทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ทำเพราะว่ามันก็เรื่องครอบครัวเรื่องเงินอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันเหมือนอยากทำอะไรก็ได้ทำแม่ครอบครัวอยากทำอะไรแม่อยากไปไหนอะไรเงี้ยเขาก็มีโอกาสได้ทำมากขึ้นแล้วแม่ก็ได้กลับมาอยู่ไทยก็ได้กลับมาเกษียณที่นี่แล้วก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆนิสัยผมก็เปลี่ยนนะหมายถึงว่ามันรู้สึกว่ามันตั้งใจทำมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าตอนนั้นเราเหมือนยังไม่รู้ว่าทำแล้วมันจะพาเราไปถึงไหนแต่อันนี้เรารู้ว่าถ้าเราตั้งใจทำงานตอนนี้ให้ดีที่สุดเรามีโอกาสอันนี้มาชิ้นหนึ่งเราใส่ให้มันเต็มที่ผลลัพธ์มันจะออกมาดีแน่ๆแค่ขอให้เราได้ทำแค่นั้นครับเปลี่ยน mindset ตัวเองเยอะเอาจริงผมก็คือมันเป็นความฝันของผมแบบผมก็ลองแคสอะไรไล่แคสอะไรมาตั้งแต่แบบมัธยมแหละม.5 ม.6 ซึ่งตอนนั้นก็แบบแคสอะไรไปเรื่อยเปื่อยผมก็แบบส่งเองหาตามเฟซบุ๊กอะไรไปเรื่อยแล้วพอได้มานะได้เข้ามาจริงๆก็เปลี่ยนไปเยอะจริงๆเป็นแบบมันก็เป็นเหมือนสิ่งที่เราแบบตามหามานานแล้วพอได้เข้ามาปั๊บเหมือนเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ทำให้ปูโตขึ้นในหลายๆมุมซึ่งก็รู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้มีโอกาสเข้ามาทำตรงนี้จริงๆก็
ณวันนี้ผมก็คงยังไม่ได้แบบโตขนาดนี้ผมว่าเรื่องการจัดการเวลาน่าจะเป็นอะไรที่ได้เรียนรู้มาเยอะระดับหนึ่งผมว่ามันเป็นเหมือนสิ่งที่ใหม่กับตัวเองแล้วกัน แต่พอได้เข้ามาอยู่ตรงนี้แบบ2 ปีผมว่ามันก็เริ่มพอปรับตัวกับการใช้ชีวิตได้ว่าควรยังไงนะแบบบางทีก็มีแบบคนมาที่มหาลัยขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยก็แต่เราก็ดีใจเพราะว่าแต่ก่อนมันก็ไม่มีใครรู้จักเราแต่ตอนนี้ก็แบบมีคนแบบเคยดูซีรีส์ติดตามผลงานแล้วก็ดีใจที่ผลงานของเราเนี่ยเป็นที่ประจักษ์แก่คนภายนอกผมก็รู้สึกว่าก็เนี่ยเป็นตัวของเราผมก็อยากให้เขารู้จักตัวของผมเป็นแบบนี้ห้องเย็นของพี่เอ็ดพี่ชอตในสมัยแรกๆตอนนั้นก็แบบช่วยแนะนำเหมือนเป็นแบบเกราะป้องกันแบบรอบนอกแล้วกันให้ผมในตอนนั้นแล้วหลังจากที่ทำงานมาเรื่อยๆก็แบบเหมือนผมก็ซึมซับว่าแบบควรทำยังไงพูเวอร์ชันนี้ก็เป็นพูที่ผมภูมิใจในตัวเองระดับหนึ่งนะครับแต่เอาจริงในการที่ผมเข้ามาตรงนี้ผมก็ยังอยากไปให้ได้สูงกว่านี้ยังมีอะไรอีกหลายอย่างมากที่ผมอยากทำในวงการบันเทิงที่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำแล้วกันเพราะว่ามันก็เหมือนเพิ่งเป็นเรื่องที่2ผมก็อยากจะพิสูจน์อันนี้ให้ได้จริงๆซึ่งก็กำลังจะรอดูว่าพิสูจน์ได้หรือไม่ได้ เอาจริงผมก็รู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นมากๆปีนี้ผมก็28แล้วก็รู้สึกว่าแบบมองเห็นอนาคตตัวเองชัดเจนขึ้นแล้วก็มีเป้าหมายให้ตัวเองมากขึ้นในแต่ละวันนะครับเหมือนตอนสมัยก่อนตอนที่ผมอยู่นิวซีแลนด์เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีเป้าหมายเท่าไหร่ก็จะเรียนไปเรื่อยๆเกเรจนแบบโดนย้ายกลับมา immigration ส่งย้ายกลับมาก็มันเป็นจุดเปลี่ยนตัวเองแล้วกันทำให้แบบเหมือนเป็นเรื่องสุดท้ายที่จะทำให้แม่แบบไม่เสียใจมันเจอมาหมดแล้วพี่หนุ่มเจอมาแบบอยู่แบบอันนี้ไม่น่าจะเคยเล่าตอนอยู่นิวซีแลนด์แบบว่าแม่เขาไปกู้เงินจากเพื่อนคนไทยด้วยกันนะที่นิวซีแลนด์แล้วแบบให้ผมมาเรียนเป็นดิโพลมานี่นะจะเป็นแบบหลังไฮสคูลไม่ใช่มหาลัยมันเป็นเหมือนสายอาชีพผมก็เรียน IT ไป2 ปีกู้เงินมาเพื่อเรียนอันนั้นนะแล้วเหมือนเราไม่ได้ตั้งใจเรียนแล้วก็ทำให้แม่เนี่ยต้องเสียเงินอันนั้นเปล่าๆไปเลยแล้วเขาต้องเป็นหนี้ต้องมานั่งใช้แบบแล้วก็โดนแบบใช้แบบเขาใช้เงินช้าก็โดนประจานในกลุ่มแบบนู่นนี่นั่นมันผมเป็นแบบตัวทำให้เขาโดนมันก็เลยเปลี่ยนเราตอนที่กลับมาไทยก็เลยโชคดีอีกนะที่กลับมาแล้วได้ scholarship 50%ผมก็เลยเหมือนแบบตั้งใจเรียนเลย ตั้งใจเรียนมากๆอ่ะก็มาตั้งใจเรียนที่มอลังสิตนี่แหละจนแบบว่าจบเกรดดีหน่อยก็เลยแฮปปี้กับตัวเองมากแล้วก็ได้โอกาสเข้ามาในวงการบันเทิงในช่วงนั้นถือว่าผลลัพธ์ออกมาดีมากๆแล้วก็โควิดมาอีก โควิดมากำลังไปได้ดีเลยก็โควิดมาก็เปิดร้านอาหารให้แม่ทำกับแม่พี่สาวครอบครัวพ่อเลี้ยงก็เจ๊งอีกพอโควิดก็จะมีแฟนคลับกลุ่มนึงที่แบบว่าคอยแบบว่าบอกเราว่าแบบอย่าท้อนะพยายามสู้ไปช่วงนั้นมันโควิดผมก็นั่งไลฟ์สตรีมอันนั้นเป็นรายได้เดียวที่ผมมีเลยตอนนั้นก็นั่งไลฟ์สตรีมนั่งขายของตัวเองอะไรเงี้ยเขาก็ให้เป็นเหรียญอะไรเงี้ยแล้วก็นั่งคุยกันแต่ละวันอย่าท้อนะอะไรเงี้ยสู้จนมีโอกาสได้ไปเล่นของโมโนไว้บ้าคว้าฝันตอนนั้นพอมาได้เข้าเชนก็เหมือนแบบอุ๊ยเป็นค่ายที่แบบเขาอยู่มานานใหญ่อะไรเงี้ยเราก็แบบเหมือนเป็นเครื่องสุดท้ายที่เราอยากลองทำดูตอนนั้นเข้ามาก็เซ็นแบบไม่รู้เลยว่าจะได้เล่นอะไรแล้วก็ได้แคสผิดเว็บก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมแบบว่าพูดกับตัวเองว่าอันนี้อาจจะเป็นป้ายสุดท้ายแล้ว ก็เลยใส่เต็มที่ผมว่าผมก็ยังไม่ได้เก่งเลย แค่ตั้งใจทำให้ดีที่สุดในตอนนั้นแล้วกันเพราะว่ามันยังมีคนที่ตั้งใจกว่าเราอีกเยอะแล้วก็พยายามทำให้ดีเหมือนเราเนี่ยแหละเราก็ต้องพยายามแบบว่าเรียนรู้อะไรใหม่ๆผมพยายามทำให้มันแบบพร้อมที่จะเรียนรู้ไป
ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็เหมือนรู้สึกว่าอยากทำงานกับพุ่มกับเพิ่มอะไรเงี้ยเพื่อแบบกอบโกยสกิลเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันร้องเพลงอะไรก็ยังร้องไม่เป็นเลยเต้นก็ไม่ได้เก่งเอาตรงมันมีอีกเยอะที่ผมยังต้องเรียนรู้ มันก็เลยทำให้เราแบบเหมือนเป็นจุดอีกจุดมายสโตนแล้วกันที่ทำให้เราแบบเปลี่ยนความคิดตัวเอง ว่าเราต้องทำอะไรในชีวิตเพื่ออะไร ตอนนี้ก็ พยายามใช้หนี้ให้แม่อยู่ หมดแล้วตอนนี้แฮปปี้แล้วผมว่าวัยผมมันยังไม่ถึงวัยที่แบบจะมองแบบไกลขนาดแบบบั้นปลายชีวิตอะไรอย่างนั้นผมว่าตอนนี้ผมมองก็เหมือนอยากทำความฝันของเราไปพร้อมๆกับการที่เรามีความสุขในทุกๆวันไม่ได้แบบว่าแบบเรามาทำแบบตามความฝันแล้วแบบขาดหายบางโมเมนต์ที่มันเป็นไปตามแบบวัยแบบได้อยู่เพื่อนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่อยากพลาดแบบประสบการณ์ตรงนี้เหมือนกันแต่ก็ไม่อยากพลาดไอ้ตรงความฝันของเราเหมือนกันโจทย์ของชีวิตที่จริงโจทย์ตอนไล่แคสก็คือการได้เข้ามาทำตรงนี้แหละแต่พอได้เข้ามาแล้วเนี่ยเหมือนโจทย์ต่อไปตอนนี้ที่กูอาจจะอยากเหมือนแบบไปอีกขั้นในวงการบันเทิงก็อยากพัฒนาตัวเองเป็นแบบศิลปินด้วยอยากแบบได้มีแบบงานแบบแบรนด์ใหญ่ๆหรืออะไรพวกนั้นให้แบบพัฒนาอีกขั้นณตอนนี้ตอบโจทย์ เมื่อก่อนก็ไม่คิดว่าจะได้ทำเพราะว่าเราก็เคยมากสุดตอนนั้นความฝันที่มันแบบมากๆในวงการก็น่าจะแค่เดินแบบนายแบบสมัยก่อนเลยสมัยตอนอยู่มหาลัยแต่ไม่เคยคิดว่ามันจะได้แบบมาแสดงพอได้มีโอกาสก็แฮปปี้นะเหมือนเป็นอีกสายงานหนึ่งที่ไม่คิดว่าจะได้ทำในชีวิตแต่ดันได้มาทำแล้วก็รู้สึกว่าทำได้ดีแล้วก็แฮปปี้กับมันพอใจไหมพอใจครับพอใจถ้าถามว่าอยากทำให้ดีกว่านี้ไหมก็อยากทำให้ดีกว่านี้มันก็มีเป้าที่เราอยากจะเป็นแหละทุกวันนี้ก็คุยกับ PS พี่ชอตว่าแบบอนาคตมันจะยังไงอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำมาว่าต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็แบบพยายามพัฒนาตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในเวลาที่เรามีแล้วก็สเกจโจที่เราจะพอแบบใส่ได้พอใจแบบมากเลยสำหรับการที่มายืนตรงนี้แล้วเพราะมันเป็นจุดที่แบบหลายคนก็ใฝ่ฝันที่จะได้มายืนตรงนี้แล้วเราแบบได้มีโอกาสมายืนแล้วก็ดีใจที่แบบมีคนมาคอยแบบซัพพอร์ตเรามีคนมาแบบรอติดตามผลงานของเราแล้วก็แบบมีคนคอยส่งกำลังใจให้แต่ว่าเหมือนผมมันเป็นคนชอบเอาชนะกับเป้าหมายกับโกที่ตัวเองตั้งเหมือนแบบถ้ามีอะไรที่ผมอยากทำผมจะต้องทำมันให้สำเร็จมีแบบหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบผมอยากทำมากผมก็เลยแบบยังอยากยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็แบบทำทุกๆอันที่เราอยากทำมันให้สำเร็จโดยมีแบบแฟนๆทุกคนคอยให้กำลังใจแล้วก็หวังว่าเขาจะมีความสุขกับสิ่งที่เราได้ไปทำตรงนั้นก็มีความโตขึ้นนะผมรู้สึกว่าน้องเขาก็เรียกว่าชัดเจนกับเป้าหมายเขาขึ้นแล้วก็เหมือนที่เขาพูดมาว่าพยายามทำให้ดีในทุกแบบทุกโอกาสก็เห็นสิ่งพวกนั้นแล้วก็เหมือนเราก็อยู่ด้วยกันมานานจนแบบว่ารู้แล้วว่าเราต้องทำอะไรบ้างเวลาไปออกงานหรือว่าไปทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยมันก็จะมีความสนิทมากขึ้นมากกว่าเดิมที่มันแบบว่าอันนี้จะทำได้ไหมอันนู้นจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จะเหมือนมีความแบบซิงค์กันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นโตขึ้นแล้วก็มาตอนแรกที่เขามาก็ยังแบบยังไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรอะไรเงี้ยแต่ช่วงนั้นจะมีคุยมากสุดที่แบบว่า
ควรอย่างงู้นอย่างนี้นะ เวลาไปออกงานอะไรเงี้ยแต่เขาเป็นคนที่แบบเร็วอยู่แล้วไม่ต้องแบบเขารู้วิธีซึ่งวิธีของผมอะสกิลของผมอะที่ผมมีอะก็ไปใช้กับเขาไม่ได้ เพราะมันคนละเวกันเพราะผมก็เป็นเวอีกเวหนึ่งเขาก็จะมี nature ของเขาที่สามารถออกงานแล้วมันที่ผมทำไม่ได้ แล้วมันก็จะดูดีในแบบของเขา ซึ่งผมว่าสิ่งพวกนี้มันไม่ต้องสอนกันนะครับมันเป็นสิ่งที่เขาแบบเป็น instinct อยู่แล้ว ภาพพี่พาเวลในมุมผม เอาจริงก็ยังเป็นภาพเดิมนะยังเป็นคนที่ชัดเจนกับเป้าหมายแล้วก็มีแบบ passion ในการแบบทำงานที่แบบจริงจังแล้วก็แบบพุ่งเป้าแบบสุดๆในทุกๆตอนทุกช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วแบบผมว่าถ้าผมสามารถแบบเก็บเกี่ยวบางสกิลผมว่าอาจจะเป็นเรื่องของตอนแบบ performance อะไรต่างๆที่แบบเต้นอะไรแบบนั้นการที่เขาอยู่บนเวทีอย่างเงี้ยมันก็จะมีอีกลักษณะหนึ่งที่อีกเวนึงที่เขาใช้เพื่อโชว์ในการแบบ performance ต่างๆซึ่งผมว่าผมดึงบางจุดเข้ามาแล้วก็ adapt กับตัวเองได้เช่นแบบการเต้นอย่างเงี้ยผมว่าตอนที่พี่เต้นอ่ะเหมือนพี่จะมีองค์อะไรสักอย่างลงในตอนเต้นเรื่องแบบจุกจิกอะไรครับแบบเรื่องเวลาสมมติแบบเราต่างฝ่ายทำงานเหนื่อยอะไรมันก็จะมีมุมงอแงของแต่ละฝ่ายมันเรื่องพวกนั้นเหมือนผมเมีย พอมันรู้จักกันมันก็จะแบบงอแงกันแต่มันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบเรื่องใหญ่เท่าที่อยู่ด้วยกันมาไม่รู้ว่าจะต้องเรียนรู้อะไรที่แบบที่เกี่ยวกับตัวเขาหรือว่าตัวผมเพิ่มแล้วแค่ตอนนี้พวกเราพยายามแบบว่าไปให้ถึงเป้าหมายที่มันสูงกว่านี้พยายามแบบ develop ไปด้วยกันมากกว่าผมว่ามันก็เหมือนแบบคุยกันด้วยเหตุผลแหละมันก็แบบไม่ได้แบบตีกันแบบไม่รู้เรื่องอ่ะก็แบบเหมือนแบบก็เอาเหตุผลมาไอ้นี่กันว่าแบบมันควรไปทางไหนหมายถึงทุกอย่างมันก็เราก็ต้องทำด้วยกันนะครับเอาจริงๆเพราะว่าผมรู้สึกว่า end goal มันเหมือนกันอยู่แล้วระหว่างทางอยากไปแบบไหนอะทำเลยผมได้หมดจริงๆภูพาเวลเอาจริงผมว่ามันเป็นอะไรที่ตอนแรกที่มันแบบเรามาคู่กันเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ซึ่งที่จริงมันก็มาจากไอ้เรื่องพิทเบฟที่แบบก็มันเป็นชาลีเบฟตามนิยายแต่ว่าตอนแรกๆมันก็คนก็เขียนมั่วสลับไปไม่ตอนนี้มันก็ด้วยผมว่าด้วย stereotype แหละคนมันเห็น first impression มันก็จะฟีลนั้นแต่มันก็จะมี customer ผู้บริโภคอีกกลุ่มหนึ่งที่ก็ชอบในอีกแนวนี้เหมือนกันซึ่งผมว่าคู่เราก็เหมือนเป็นแบบคนเปิดตลาดเหมือนกันนะสำหรับแบบสวนโพยก็ยังไม่เห็นใครมาสวนเลยผมก็ว่ามันก็เป็นอะไรที่เหมือนเราได้แบบออกนอกกรอบแล้วก็มาแบบมาทำแบบทำก่อนคนอื่นมันก็ผมก็เลยวากใส่เพราะว่าผมยังอยากที่ยึดในสิ่งที่เราแบบนำคนอื่นมาอย่างเงี้ยผมว่าพวกเขาแบบอยู่กับเรามาได้แบบนานขนาดนี้ก็คงมีบางสิ่งที่แฟนๆกับเราเหมือนกันเหมือนเป็นแบบสิ่งที่แบบลิงก์กันได้เขาอาจจะแบบเข้าใจในแบบเนเจอร์ของเราสองคนว่าแบบออกงานแล้วก็แบบนี้แหละเราก็อยากจะแบบเอาฮาอะไรพูดไปเรื่อยอะไรมันก็อย่างเงี้ยมันก็เป็นเราสองคนซึ่งแบบดีใจที่แบบแฟนๆทุกคนก็ชอบในความเป็นพวกเราแฮปปี้นะที่เขาแบบว่ายังอยู่กับพวกเราแบบหนาแน่นเลยแล้วก็เอาจริงตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดว่าแบบจะมีแฟนคลับแบบชอบเราเยอะขนาดนี้เพราะว่าผมก็เหมือนแบบเมื่อก่อนก็แบบมันรู้ถูกตัวเองแหละว่าแบบ
เราเป็นคนแบบไม่ได้เก่งอะไรอย่างเงี้ยหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเป็นคนหน้าเหวี่ยงใครจะมาชอบวะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเสียงในหัวที่แบบว่าดูถูกตัวเองอะมาตลอด จนแบบว่าพิทเบฟมันทำให้รู้ว่าแบบเราแค่เป็นตัวเราเองแล้วก็ตั้งใจทำงานอะไรเงี้ยเขาก็จะเห็นผลงานที่ดีของเรา จนมาถึงแบบวันเนี้ยผ่านมา3 ปีเขาก็ยังอยู่กันแบบหนาแน่นแล้วก็แบบคอยให้กำลังใจซัพพอร์ตเหมือนวันแรกเลยเอาจริงๆเขาก็เต็มที่กับพวกเรามากๆแล้วก็ผมรู้สึกว่า appreciate ที่เขาแบบว่าคอยแบบว่าซัพพอร์ตเราไม่ว่าจะเป็นแบบทั้งหน้างานหรือว่าแบบออฟไลน์อะไรเงี้ยเขาก็แบบช่วยเยอะมากครับทุกวันนี้พี่ช็อตกับพี่เอสก็ยังพูดอยู่เลยมันเป็นอะไรที่แบบว่ามหัศจรรย์สำหรับพวกเขาที่จับคน2 คนที่แบบว่าคาแรคเตอร์ต่างกันแล้วก็แบบชีวิตก็ต่างกันแบบสุดขั้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาอยู่ด้วยกันมันทำให้เหมือนแบบมันเบลนเหมือนไอติมที่รสชาติ กลมกล่อม เขาพูดกับผมอย่างนั้นใช่ก็เอาจริงก็ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรที่มันทำให้เป็นอย่างนั้น แต่ว่า ก็ดีใจนะที่คน ที่คนเขาเห็นอย่างนั้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่มันก็เป็นมาแล้วมันก็ดำเนินมาถึงตอนนี้ ซึ่งผมว่าสิงสาราตายก็เหมือนจะเป็นอีกรสชาติหนึ่งของภูพาเวลที่คนอาจจะยังไม่เคยเห็น แล้วก็เป็นอะไรที่พวกเรา2 คนตั้งใจแบบทำมันออกมา แล้วผมว่ามันน่าจะตอบโจทย์ไม่ใช่แค่กลุ่มแฟนคลับแค่แบบกลุ่มเดียว อาจจะแบบก็อยากให้คนภายนอกหรือคนอื่นๆได้ลองมาเปิดใจลิ้มรสลองชิมดู อยากจะบอกว่าเก่งขึ้นมาก แล้วก็ไม่อยากให้เขาหยุดแบบ develop ตัวเอง อยากทำให้แบบเต็มที่ในทุกๆวันแล้วกัน แล้วก็อยากให้ทำทุกโอกาสให้ดีที่สุด เพราะว่าผมเชื่อว่าโอกาสมันเป็นอะไรที่แบบศักดิ์สิทธิ์มากๆ เพราะไม่ใช่ทุกคนจะได้ ผมเห็นมาหลายรูปแบบแล้ว ผมรู้สึกว่า ผมดีใจนะที่น้องเขาพยายามแบบว่าทำให้เต็มที่ พยายามทำให้มันดีที่สุดในเวอร์ชันของเขา แล้วก็ผมว่าเราไม่รู้หรอกอนาคตมันจะไปถึงไหน โอกาสมันจะมาแค่ไหน และคนให้โอกาสเราจะให้โอกาสเราอีกสักแค่ไหน เพราะฉะนั้น อยากให้พวกเรา2 คน respect โอกาสที่เราได้รับมากๆ แล้วก็แฮปปี้กับสิ่งที่เรามีตอนนี้ เพราะผมรู้สึกว่ามันมีอีกหลายคนมากเลยที่เขาไม่อยากมาอยู่จุดเรา แต่เขาไม่ได้อยู่ เพราะฉะนั้นเรา2 คนมาอยู่จุดนี้แล้ว ก็ต้องทำให้มันดีที่สุด อย่าทำให้คนที่ให้โอกาสเราเสียใจ แค่นั้นแหละครับ ของผมก็อยากจะบอกพี่ว่าดีใจที่ได้มาเล่นคู่กันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องนี้ แล้วก็ดีใจมากๆที่พี่ยังเป็นพี่คนเดิมที่ร่วมอยู่ด้วยกัน แล้วก็ทำมันจนวันนี้มันกำลังจะออนแอร์แล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นผลงานของเรา2 คนอีกครั้งหนึ่ง ผลงานที่ยิ่งใหญ่ด้วยงานนี้ แล้วผมก็เชื่อว่า
สิ่งที่เราสองคนเอาใจเราลงไปทำทุ่มเทกับมันจริงๆมันต้องมีคนที่เห็นแล้วก็รับรู้ถึงสิ่งที่เราทำผมอย่างที่พี่พูดเรื่องโอกาสผมไม่รู้หรอกว่าโอกาสต่างๆในอนาคตมันจะมียังไงบ้างหรือว่านี่อาจจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่เราได้เล่นกันผมก็อยากจะบอกว่าก็ดีใจที่ตอนนี้ถ้ามันเป็นโอกาสสุดท้ายจริงๆก็ดีใจที่เราทำมันด้วยกันได้ขนาดนี้แล้วมันไม่มีอะไรที่จะต้องมาเสียใจทีหลังแล้วแต่ก็ยังหวังว่ามันจะไม่ใช่โอกาส ไม่ใช่โอกาสสุดท้าย ผมบอกเลยผมเห็นแล้วมันไม่ใช่โอกาสสุดท้ายนะจ๊ะ อย่านะจ๊ะไม่ใช่โอกาสสุดท้ายนะจ๊ะ ตอนเนี้ยคุณคือผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมหนูนะ เส้นเรื่องนี้มันเปิดเรื่องจากเด็กคนนึงแหละเป็นเด็กที่ชื่อทูบก็คือรับบทโดยผมเอง ก็เขาเป็นเด็กตาสองสีซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยเขาได้ถูกรับเลี้ยงโดยหลวงปู่ซึ่งอยู่ในวัดมาเนิ่นนานเพราะว่าเขาเนี่ยเห็นผีได้เขาจะแบบเห็นสิ่งลี้ลับแบบไม่สามารถแยกออกว่าอันไหนคนอันไหนผีแต่เวลามาอยู่กับหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่ก็จะช่วยทำให้ไม่เห็นผีจนกระทั่งหลวงปู่มรณภาพไปก็ทำให้ตัวทูบเนี่ยต้องอยู่คนเดียวแล้วก็เข้ามาในกรุงเทพผีก็เลยมาเข้าฝันเขาทำให้เขาเนี่ยไปเห็นแบบเหมือนเป็นต้นไม้หรือเป็นอะไรที่มันแบบมีศพห้อยแบบเหมือนจริงมากจนสุดท้ายเขาได้ไปที่ตามที่ผีบอกในฝันแล้วเขาก็ไปเจอต้นไม้ที่มีศพห้อยอยู่7 ศพและนั่นก็คือการเปิดเรื่องที่ทำให้เกิดคดีฆาตกรรม7 ศพขึ้นจนสารวัตรสิงหาต้องเข้ามาเพื่อทำคดีนี้แล้วก็มาเจอผู้ต้องสงสัยเพียงคนเดียวในที่เกิดเหตุก็คือทูบเองจนสุดท้ายไปมาก็ได้ไปอยู่ในบ้านพี่สิงหาแทนแล้วการที่ผมได้ไปอยู่กับพี่สิงหาเนี่ยเป็นเหมือนเหตุการณ์ที่แบบปาฏิหาริย์อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยู่กับเขาแล้วผมก็ไม่เห็นผีเหมือนหลวงปู่เลยก็ทำให้ผมเลยต้องตัวติดกับเขาไปสารวัตรสิงหาก็เป็นคนที่จริงจังแล้วกันในการทำงานมากๆเป็นตำรวจน้ำดีที่เชื่อมั่นในวิทยาศาสตร์ แล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้องไม่มีเส้นสาย ไม่ได้เทาๆแล้วก็เขาไม่เชื่อเรื่องผีไม่เชื่อในสิ่งลี้ลับแต่เวลาที่ทูบเนี่ยเขาเหมือนให้อินโฟเมชันกับข้อมูลอะไรมาหาเราสามารถใช้ควบคู่กับวิทยาศาสตร์แล้วมัน make sense เขาก็เลยได้มาเป็นคู่หูเราในการสืบคดีถ้าพูดถึงแบบ personality ที่เป็นแบบเห็นชัดๆอ่ะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ผมอาจจะมีมุม introvert อ่ะผมว่าใช่ไอ้ที่นิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเป็นผมจริงๆไม่ได้ออกงานอย่างเงี้ยผมเหมือนจะเป็นคนสอง personality เวลาอยู่เฉยๆผมก็จะนิ่งมากๆอันนี้ผมว่ามุมนั้นใช้ได้แล้วก็มุมจริงจังในการทำงานแล้วกันในการสืบสวนในการพูดในการอะไรที่มันแบบโชว์แบบให้ข้อมูลในคดีอะไรเงี้ยผมว่าอันนั้นใช้ได้แต่ไอ้เรื่องที่แบบว่าพูดจนแบบไม่ได้แบบออกท่าทางมากอะไรเงี้ยผมว่าไม่ค่อยใช่ไม่ค่อยตรงยากครับยากรู้สึกว่ายากจนแบบบางทีเล่นแล้วมันเลยจนเป็นเก่งจนต้องให้พี่ปีเตอร์ช่วยพี่ปีเตอร์เนี่ยผมว่าถ้าไม่มีเขาผมน่าจะเล่นแข่งเลยเรื่องเนี้ยพี่เบฟก็เหมือนกันถ้าไม่มีเขาผมก็คงไม่ได้รางวัลหรอกพี่ปีเตอร์เนี่ยแหละของจริงคนที่แบบว่าช่วยแบบเดอะแบกเลยอันเนี้ยเขาแบบว่าคอยให้คำแนะนำได้ดีมาก
มันจะเป็นฟิลนี้มันจะแบบกล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆมันจะมีซีนหนึ่งที่ผมอาจจะพูดไม่ได้หมดมันเป็นซีนแบบบูชาใหญ่ ที่แบบได้ปลดปล่อยการแสดงมาก ได้เล่นกับนักแสดงรุ่นใหญ่ ที่เล่นกับพี่วิเตอร์เลยโคตรกดดัน แต่ผมก็ใส่สุดก็รู้สึกว่าซีนนั้นน่าจะออกมาดีแน่ๆมันยิ่งสนุกมันยิ่งพอแบบว่า คนที่เขาส่ง แล้วนักแสดงรุ่นนี้เขาส่งมานอกบท แต่มันเป็นนอกบทที่มันเวิร์กอ่ะมันไปต่อแล้วมัน ถูกครับ ทุกตัวละคร นายธรรมวัฒน์ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่โดดเดี่ยว ผมว่ามันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะโดดเดี่ยวในการใช้ชีวิต เพราะว่าเหมือนเขาแบบหลังจากที่ได้มาอยู่คนเดียวก็แบบทำงานอยู่คนเดียวแบบเห็นผีเป็นอะไรที่เป็นเด็กที่ชีวิตต้องเอาตัวรอด แต่การที่เขาจะเอาตัวรอดมาได้แบบโอ้โห20 กว่าปีอย่างเงี้ยผมว่าเขาเป็นเด็กที่ฉลาดในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในการแบบทำยังไงเราถึงจะรอด ซึ่งมันก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของทูบทำให้ทูบมันมีเสน่ห์ในแต่ละซีนของมัน ซึ่งแบบในซีนที่แบบมาโดนแบบสืบสวนสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบตอบยังไงว่าตอบยังไงเราถึงจะรอดแล้วกูจะไปทางไหนดีแบบหาช่องทางในการที่ทำให้ตัวเองรอด ซึ่งมันก็เป็นตัวละครที่สนุกในการหาวิธี ถ้าในมุมเนี้ยผมว่าไม่ค่อยต่าง เพราะว่าผมก็เป็นคนที่คิดแบบผมเป็นคนคิดอะไรไปก่อนผมแบบจะคิดนำในแต่ละอันว่ามันเป็นยังไงผมก็เลยรู้สึกชอบกับตัวละครนี้ในมุมนี้นะที่เป็นตัวละครที่แบบฉลาดในการแบบวิเคราะห์ต่างๆที่จะแบบเอาตัวรอดในแต่ละสถานการณ์ไปให้ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเด็กวัดเป็นยังไงตอนนั้นก็ได้ไปเวิร์กช็อปก็ได้มีโอกาสไปลองใช้ชีวิตอยู่ในวัดวันหนึ่งวันนั้นก็แบบไปตั้งแต่เช้าไปแบบโอ้โหไปบิณฑบาตกับหลวงพี่ก็แบบไปสะพายย่ามช่วยรับของที่เขาใส่บาตรมาแบบมันก็มีแบบคาแรคเตอร์ต่างๆที่แบบเก็บมาได้จากตรงนั้นก็ประสบการณ์ใหม่ที่ไม่คิดว่าชีวิตนี้ผมจะได้ไปทำแบบนั้นเหมือนกันซึ่งถ้าไม่ได้มีโอกาสมาเล่นเป็นตัวละครแบบนี้ผมก็ว่าอาจจะยากในการไปลองทำแบบนั้นเพราะว่าถ้าไปวัดผมก็แบบคงไปทำบุญไปมูอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ไปยืนแบบอย่างนั้นแบบกวาดลานวัดอะไรอย่างเงี้ยผมก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นทำวันนั้น ผมว่าผมน่าจะมีเป็นเรื่องของทำยังไงไม่ให้ลบหลู่หมายถึงว่ากลัวว่าจะทำอะไรผิดอะไรเงี้ยเพราะว่าผมโตนิวซีแลนด์มันเอาจริงๆผมก็ไม่ได้ด้วยวัฒนธรรมเขาไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้แต่ถามว่าเมื่อก่อนเป็นคนกลัวผีไหมตอนเด็กๆกลัวมากนะแต่พอโตมาจริงๆอ่ะก็ไม่ได้กลัวแล้วไม่แทบจะไม่ได้กลัวเลยเพราะว่าเราโตมาก็ไม่เคยเห็นนะเอาจริงๆจนแบบต้องมาทำเรื่องเนี้ยด้วยสถานที่มันน่ากลัวมันทำให้เราแบบจินตนาการแล้วมันก็จะมีแบบพิธีนู่นนี่นั่นในสถานที่นั้นก็รู้สึกว่ากลัวมากๆแล้วยิ่งพอไปผมเป็นคนดูดวงแล้วหมอดูทักว่าไปที่นี้มาหรือเปล่าโดยที่ยังไม่รู้เพราะเขาไม่ได้รู้ว่าผมเป็นใครมันยิ่งแบบเติมความแบบรู้ได้ไงเข้ามาจริงๆมันไม่ได้กลัวว่าโอ๊ยกลัวผีนะแต่หมายถึงว่ามันกลัวว่าเราจะทำอะไรผิดแล้วมันจะไม่ดีต่อชีวิตอะไรเงี้ยอันนี้ผมเชื่อเพราะผมก็ respect แบบ Thai culture แล้วก็แบบรู้สึกว่าเราควรแบบทำตามเขาแนะนำมาขนาดนี้ทำตามเถอะอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงผมกลัวผีอยู่แล้วเป็นทุนเดิมตั้งแต่ก่อนที่จะมาเล่นผมไม่เคยดูหนังผีมาก่อนเขาไม่ชอบเลยผมไม่ดูหนังผีในโรงไม่ดูเลยปกติแต่พอได้มาเล่นแบบจะได้มาเล่นซีรีส์ผีเนี่ยเอาจริงผมก็ตื่นเต้นตอนกลัวก็กลัวแหละแต่ว่าแบบพอได้มาออกกองจริงๆอ่ะมันกลายเป็นว่าพอเรากลัวผีเนี่ยเราเลยระวังกว่าปกติมั้ง
มันทำให้ผมไม่เจอส่วนตัวผมคิดว่า เรื่องความเชื่อก็เป็นอะไรที่ก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ผมก็เชื่อคำนั้นแหละผมเชื่อเลยแหละไม่เชื่อนะเชื่อเลยแหละแล้วแบบเวลาแบบไปแบบสถานที่อะไรแบบนั้นก็มันก็แบบเขาก็ต้องมีการแบบไหว้ขออะไรต่างๆว่าแบบเรามาทำนี้นะชื่อนี้แล้วแบบสมมุติเลิกกองผมแบบอยู่คนสุดท้ายอย่างเงี้ยก็แบบขับรถกลับคนเดียวอย่างเงี้ยขึ้นรถก็แบบรถนี้แค่ภูกิตินเข้าคนเดียวนะครับไม่มีคนอื่นนะอะไรก็แบบผมก็แบบทำให้สบายใจก็ยังอยู่รอดปลอดภัยดีครับถ้าเป็นเรื่องของการจำบทอย่างเดียวหรือแบบพวกการท่องจำอะผมว่าผมเนี่ยได้เปรียบตรงนี้ซึ่งผมว่าผมเป็นคนที่จำเร็วผมอาจจะไม่มีปัญหาเรื่องการจำเท่าไหร่ผมอ่านแบบปุ๊บเดียวอาจจะพอแบบได้แล้วแต่ว่าไอ้ที่ผมกังวลมันจะเป็นไอ้ฝั่ง acting ไอ้ด้านการแสดงเนี่ยผมไม่ชอบเล่นซีนดราม่าร้องไห้ไม่ชอบหรอกผมกลัวแล้วกันผมกลัวที่จะได้ไปเล่นการแบบร้องไห้อย่างนั้นซึ่งแบบโดยปกติผมอย่างที่ทุกคนเห็นผมเป็นคนแบบยิ้มแย้มร่าเริงปกติยิ้มแย้มหัวเราะเฮฮาเป็นแบบเห็นผมยิ้มตลอดเวลาหัวเราะไปเรื่อยอะไรอย่างนั้นซึ่งอันที่ผมมีความคิดว่าแบบก็แฟนๆเขามาหาเราเขาก็อยากได้ความสุขเราจะไปให้พลังลบๆอะไรกับเขาทำไมผมก็เลยจะแบบให้แต่ความสุขกับทุกคนซึ่งมันเลยเหมือนเป็นชั้นที่แบบกันผมไว้จากความร้องไห้แล้วกันมันเลยทำให้ผมเล่นตรงนั้นยากขึ้นผมคิดว่านะผมก็เลยกลัวมันไว้ก่อนซึ่ง ทูบเนี่ยมันค่อนข้างจะมีประวัติเบื้องหลังแบ็กกราวด์ในเรื่องของครอบครัวเนื่องจากเขาเป็นเด็กกำพร้าหลังๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะแบบเปิดเผยปมแบบคลายปมมาเรื่อยๆมันทำให้ทุกอย่างมันคลี่คลายแล้วมันก็มีการร้องไห้เหมือนซีนนั้นเป็นซีนที่เหมือนได้แบบมารู้ความจริงได้แบบมาเปิดใจกันแล้วก็ต้องแบบร้องไห้อะไรต่างๆมันเป็นซีนที่ผมกลัวแบบกลัวในระดับหนึ่งซึ่งแบบผมแบบก่อนที่จะมาถึงวันนั้นจนถึงวันนั้นผมก็ยังทักแบบไลน์คุยกับครูสอน acting ครูเชลอะไรแบบนี้ว่าแบบทำยังไงดีแล้วผมจะทำได้ไหมผมจะได้ไหมเนี่ยแบบแล้วคนจะมารอผมทั้งกองเพราะว่าผมร้องไห้ไม่ได้ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบกังวลวันนั้นกังวลเยอะอยู่เหมือนกันว่าจะทำได้ไหมและสุดท้ายก็แบบไปลองเล่นตรงนั้นก็ต้องแบบขอบคุณพี่พีเตอร์แบบตอนนั้นผมก็ให้บอกแล้วว่าแบบถ้าให้ลองเล่นผมว่าผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นได้หลายเทคไหมผมอาจจะยังไม่เก่งขนาดนั้นพี่พีเตอร์เขาเลยช่วยแบบเดี๋ยวเขาเข้าแคบไปก่อนรับแคบแบบเห็นหน้าชัดๆแล้วแบบกว้างๆมันอาจจะแบบอารมณ์อาจจะดรอปลงได้อะไรแบบนี้ก็ผ่านมาได้กับซีนนั้นที่ถ่ายตอนนั้นก็เลยโล่งก็แบบเราก็ก้าวข้ามผ่านตรงนี้มาได้ทีหนึ่งหลังจากนั้นผมนึกว่าไม่มีแล้วโอ้โหมาอีกเพียบเลยร้องไห้มาอีกเต็มเลยซึ่งเรื่องนี้ทำให้ผมได้ท้าทายตัวเองมากๆผมเลยรู้สึกว่ามันเป็นอีกบททดสอบหนึ่งสำหรับด้านการแสดงที่ทดสอบผมจริงๆแต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมพัฒนาไปมากแค่ไหนหรือว่าใครจะมาแบบบอกว่าผมแบบอาจจะยังไม่พัฒนาเลยจากเรื่องเดิมในมุมผมว่าที่แบบผมอาจจะเรียนแบบวิศวะอะไรแบบนี้มาผมไม่รู้ว่าการแสดงมันใช้เกณฑ์อะไรในการวัดว่าแบบอันนี้คือเล่นดีแล้วอันนี้คือผ่านแล้วมันวัดจากแฟนๆที่ดูเหรอหรือวัดจากผ
ผู้กำกับนะตรงนั้นว่าเขายังไง หรือว่าวัดจากตอนที่ไปตัดห้องตัดข้างหลัง หรือว่าวัดจากคนมาให้รางวัลผมไม่รู้ว่ามันวัดจากอะไร แต่ว่าในวันเนี้ยผมว่าผมวัดมันจากตัวผมเองแล้วกันว่าผมก้าวข้ามผ่านจุดที่ผมกลัวแล้วผมก็ทำมันได้ในซีนที่แบบผมกลัวก็คือการร้องไห้ผมว่าผมพัฒนาขึ้นในด้านการแสดงผมไม่รู้ว่าคนอื่นมองยังไงแต่ว่าผมมองแค่นี้โอ้ย ทำได้ดีแล้ว วันที่ปิดกล้องแบบคิวสุดท้ายผมก็เลยไปคุยกับพี่ปีเตอร์แบบทุกคนกลับหมดแล้ววันนั้นฝนตกทุกคนกลับกันหมดไม่เหลือใครเลยเหลืออาจจะเหลือทีมงานนิดหน่อยแล้วก็แบบมีพี่ปีเตอร์ยืนอยู่เพราะฝนตกหนักตอนนั้นเขายังไม่กลับผมก็ยืนรอที่จะคุยกับเขานั่นแหละผมก็ไปคุยว่าแบบพี่ว่าผมต่างจากตอนซีซั่น 1ไหมเพราะว่าทุกงานการแสดงของผมคือพี่ปีเตอร์คนเดียวทั้งหมดเลยผมว่าพี่เขาคงสามารถบอกอะไรกับผมได้ผมก็ได้ลองไปถามเขาบอกว่าผมเป็นคนที่ถ้าพี่เขาบอกอะไรว่าแบบ1 2 3 7 8 9 10ผมจะแบบไปต่อจากของเขาได้เขาบอกแบบ1 2 3ผมว่า4 5 6ผมว่าไปตามที่เขาบอกได้แต่ว่าพี่เขาบอกว่าพี่เขาเป็นผู้กำกับที่ไม่ได้อยากจะมากำกับทั้งหมดเขาอยากจะเป็นผู้กำกับที่เห็นแบบเมจิกโมเมนต์ออกมาจากการแสดงของตัวละครนั้นจริงๆซึ่งผมก็ได้เรียนรู้อะไรจากพี่ปีเตอร์เยอะมากที่แบบทำยังไงถึงผมถึงจะพัฒนามากกว่านี้ผมบอกว่าพี่เขาบอกว่ามันอยู่ที่แบบเราเชื่อในการที่จะเป็นตัวละครนั้นจริงๆไหมถ้าเราเชื่อมันการกระทำทุกอย่างของเรามันก็จะเป็นตัวละครนั้นแล้วเขาก็สอนผมอีกหลายอย่างเราก็เพิ่งมารู้แบบในวันนั้นก็ได้มุมมองอะไรต่างๆจากพี่ปีเตอร์ไปเยอะเหมือนกันวันนั้นก็ดีใจที่ได้คุยกับพี่ปีเตอร์วันนั้นแล้วก็คงบอกว่าขอบคุณพี่ปีเตอร์สำหรับทุกอย่างแล้วกันสำหรับที่พาปูเข้ามาเป็นนักแสดงในวันนี้เอาจริงๆก็ผมว่าผมเห็นในตอนที่เขาแสดงแล้วกันว่าแบบก็รู้สึกได้ถึงตอนที่อย่างซีนที่เขาพูดถึงตอนที่เขาต้องร้องไห้กับแม่อะไรเงี้ยผมอะจะเข้าไปตอนหลังก็จะเห็นถึงความตั้งใจแล้วกันที่เขาแบบว่าพยายามทำซีนนั้นให้ดีแบบว่าการที่คุยกับพี่ปีเตอร์หรืออะไรเงี้ยก็จะเห็นถึงความตั้งใจมากกว่าปกติอีกแบบมากๆจนแบบว่ารู้สึกได้ถึงว่าเขาต้องกลัวซีนนี้แน่ๆเพราะมันเป็นซีนที่ดราม่ามากๆเราก็แอบดูอยู่เพราะว่าเราอยู่ตรงรอเข้าคิวอย่างเดียวเราเข้าไปปลอบเขาก็จะเห็นถึงเนี่ยเสียงพวกเนี้ยที่เขาแบบว่าพยายามหาพี่ปีเตอร์ตลอดเวลาแล้วก็พยายามแบบว่าคีปอารมณ์ปกติเขาจะล่าเริงแบบว่าล่าเริงกว่านี้ทำไมอันนี้ดูแบบมันรับรู้ได้ว่าเหมือนแบบเขาอยากทำอันนี้ให้มันดีมากๆผมว่าเขาก็ทำได้ดีกว่าปิดเบ็บมากๆแล้วก็พูดชัดขึ้นมากๆอาจจะมีลืมตัวบ้างทุกคนก็เป็นผมก็มีวันแย่ แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องซีนอารมณ์ก็จะเห็นชัดเจนว่าเขาเปลี่ยนไปพยายามแสดงซีนพวกนั้นแบบตั้งใจมากๆแล้วก็ทำออกมาได้ดี
แบบว่าดูแบบธรรมชาติ มันก็จะค่อยๆเริ่มมีความสัมพันธ์ที่มากขึ้นในแต่ละ EP มันจะเป็นเหมือนจุดสปาร์กเล็กๆที่เขาแบบทำให้เราในระหว่างสิ่งเล็กๆน้อยๆมากกว่า มันไม่คุณแบบว่าเวลาดูมันอาจจะเห็นแบบเขาทำมานุนนี้ให้เรา สิ่งที่เราไม่เคยมีมาก่อน เราอยู่คนเดียวคนนี้มาทำมาขนาดนี้ให้เราเลยหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเหมือนคอยเติมเลเวลให้เราไปเรื่อยๆแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเหมือนตกหลุมรักเขาเป็นเลิฟซีนซะมากกว่าหมายถึงว่าซีนหวานแหววแต่ก็ส่งไปอันนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงค้างไว้ตรงนั้น เป็นประมาณนั้น แต่หวานแหววพอฮอปแน่นอน ผมว่า วนอีกแบบหนึงวน ใช่ คนน่าจะฮอปกันอีกแบบหนึ่งอันนั้นมันอาจจะเสิร์ฟกันอันนั้นอาจจะชีเสิร์ฟเต็มอันนี้อาจจะมาแบบกุ้มกิ่มแบบต้องไปคิดต่อ ก็อยากจะฝากนะครับตัวละครทุบสิงหาเซราลินสารวัตรคิงเมฆแล้วก็อีกหลากหลายตัวละครที่ร่วมสืบสวนคดีนี้ไปพร้อมกับเรานะครับสามารถมารับชมซีรีส์ของพวกเรานะครับสิงสาราตายดูได้ทุกวันศุกร์เวลา 4:30 นะครับทางช่องวัน 31 แล้วก็ดูเวอร์ชันออนไลน์ย้อนหลังแบบอันคัทได้ที่ iQIYI และเว็บ iq.com ที่เดียวเท่านั้นครับ You can watch God Has Blessed You from Death on Channel 1 on Friday 10:30 and you can watch on playback at iQIYI